สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาในหัวข้อ International Trade and Labor Regulations in Protectionist Times The Case of Public Procurement หรือก็คือข้อบังคับและกฎเกณฑ์ทางแรงงานและการค้าระหว่างประเทศในยุคการคุ้มครองการค้าภายในประเทศกรณีการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ2ท่านคือท่านแรกดร.มาเรียแอนนาโควาเยียท่านอาจารย์จากภาควิชากฎหมายคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเมิร์มิงแฮมสหราชอาณาจักรท่านที่สองคือดร.สุธาทิพย์ยุทธโยธินผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดอุดรธานีช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกาในการสัมมนาวันนี้จะถ่ายทอดภาพและเสียงผ่านระบบสตรีมมิ่งและ Facebook Live ของสำนักงานศาลยุติธรรมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเริ่มต้นการสัมมนาณบัดนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะก็ในเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้ท่านโปรเฟสเซอร์สวัสดีทุกท่านในเบื้องต้นแล้วก็อาจจะแนะนำคอนเทนต์ที่ท่านจะนำเสนอวันนี้แล้วก็ส่วนในตัวดิฉันเนี่ยก็จะไม่ได้แปลบทต่อบทแต่ว่าจะสรุปข้อสำคัญที่ท่านโปรเฟสเซอร์เนี่ยได้ให้เกียรติบรรยายให้พวกเราฟังนะคะ Maria Can I introduce myself? Yes. Okay. So it's a pleasure to be here and talking with you. My name is Marianna Corvaglia. I'm Italian. I studied first in Rome and then in Switzerland. My specialization is international trade law and international investment and economic law. And I study in Switzerland and at the Durham University. And now I'm lecturing at the Birmingham Law School. ก็ทางอาจารย์เนี่ยนะคะชื่อดร.มาเรียเนี่ยเป็นคนอิตาเลียนนะคะแต่ว่าเรียนที่ประเทศสวิสนะคะแล้วก็เหมือนสาขาที่ท่านมีความเชี่ยวชาญเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของกฎหมายการค้าระหว่างประเทศหรือว่าการลงทุนระหว่างประเทศปัจจุบันเนี่ยท่านก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนะคะ And what I'm going to present for you today is my current research that became a book, and they're dealing with the relationship between trade and protection of labor rights, specifically when it comes to public procurement. So big infrastructure project, big expenditure of money for the construction of road or harbor, and how much is possible at the same time to liberalize trade and protect labor rights under the different agreements that are currently in force. คืออาจารย์มาเรียจะมาพูดวันนี้ให้เราฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อที่ท่านสนใจแล้วก็ทำการค้นคว้าอยู่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ตีพิมพ์เป็นหนังสือนะคะคือเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายการค้าระหว่างประเทศแต่ว่าเน้นหรือโฟกัสในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะนะคะเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยไปจ้างหรือว่าทำสัญญาเช่นสร้างห้องสมุดเนี่ยนะคะก็เป็นสัญญาจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะซึ่งเมื่อเราทำทุกวันนี้เราอยู่ในระดับการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะต้องมีความในเรื่องของเปิดการค้าเสรีด้วยไม่ใช่จำกัดหรือว่าหัวแต่เฉพาะผู้จัดซื้อจัดจ้างที่มาเป็นผู้ที่มาทำสัญญาหรือว่าทำงานให้กับทางภาครัฐนะคะและในส่วนนี้ท่านก็จะโฟกัสในเรื่องของในขณะเดียวกันสัญญาประเภทนี้นอกจากจะอิสระเสรีในเรื่องของทางการค้าแล้วก็จะต้องให้ความคุ้มครองในเรื่องของกฎหมายแรงงานด้วยในสัญญานี้นะคะเป็นหัวข้อที่ท่านจะนำเสนอวันนี้ค่ะ So it's an interesting time to study trade because a lot of things are happening right now and a lot of protectionistic attitude. For protectionistic, I mean the political attitude to protect your own market, your own industrial producer, your own worker. And how much this is related, and a lot of things are happening now, from Brexit to President Trump, and how much the rules of international law and international trade law can limit and balance the legitimate objective to protect labor rights or to protect your home producer, and at the same time do not close your market is actually what I'm most particularly interesting and why I think that I would be interesting to
present the things today. คืออาจารย์มาเรียก็พยายามพูดว่าทำไมแบบหัวข้อนี้น่าสนใจท่านก็พูดในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศว่าตอนนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันมีในเรื่องของการเปิดการค้าเสรีซึ่งทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นกฎหมายการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญคือจะต้องไม่มีการผูกขาดแล้วก็จะต้องเปิดตลาดอย่างเสรีให้ทุกประเทศได้แข่งขันกันอย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันแต่ละประเทศก็ต้องการที่จะปกป้องประเทศของตัวเองให้ได้สิทธิประโยชน์มากที่สุดมันก็เกิดความขัดกันหรือความบาลานซ์ระหว่างเราจะเปิดการค้าเสรีอย่างจริงจังทุกคนเรียกร้องให้จริงจังแต่เราในขณะเดียวกันเราก็กลัวว่าเราจะเหมือนกับเสียเปรียบมันก็คือการต่อสู้อย่างเช่นท่านก็ยกตัวอย่างเช่นบริกส์กับไอ้ที่ของไอ้president คนใหม่ของอเมริกาที่กำลังถกเถียงกันคือเน้นเรื่องการค้าเสรีแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ยอมสูญเสียในส่วนผลประโยชน์ของตัวเองไปอย่างเงี้ยเป็นต้นท่านก็เน้นให้ฟังว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากแล้วกำลังเป็นที่น่าจับตามอง So let's start to get into the details. So what is public procurement and why it's important during protectionistic time? Well, for public procurement, I mean when the government is acting as an economic market. Okay, sorry. Is acting on the market as an economic actor. So he's buying goods and service in the market in order to produce big infrastructure. This is the most bigger case of public procurement. And particularly in period of financial crisis, where there is an economic downturn, procurement becomes particularly important because it becomes to the different rules and regulation, how to manage a public budget according to the different agreement, and especially in financial crisis, this budget is becoming smaller and smaller. ก็อาจารย์ก็พูดว่าในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะแบบตอนเห็นครั้งแรกนี่อาจจะนอกเรื่องนิดนึงเราก็เห็นว่าหัวข้อนี้แบบไม่เห็นน่าสนใจเลยอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ก็ได้ชี้ประเด็นว่าหัวข้อนี้น่าสนใจมากการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะเป็นการใช้เงินที่มีมูลค่ามหาศาลนะคะแล้วมันก็เป็นเหมือนมาตรการหรือแมคานิซึมนึงที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะโดยเฉพาะในเรื่องของfinancial crisis เนี่ยการ spend money ที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือการ spend จากทางรัฐเพราะเอกชนเนี่ยก็เหมือนขาดทุนกันไปหมดไม่มีเงินมาหมุนเวียนทีนี้พอในเรื่องของสัญญาจัดซื้อจัดจ้างซึ่งปกติมีมูลค่าสูงนะคะแล้วก็ยังไม่ว่าจะในช่วงเศรษฐกิจไหนก็ต้องมีการใช้จ่ายเงินในส่วนนี้อยู่มันจึงเป็นเหมือนธุรกรรมที่มีความสำคัญที่เราก็ควรจะให้ความสนใจนะคะ Okay, so during financial crisis, the main problem is, the main tendency of the government would be to protect their own domestic producer, where the typical procurement measure will be by national policy or by the most famous Buy American policies that has been recently adopted, because in order to give economic incentive to their own domestic producer. For this reason, often during a period of financial crisis, of slow economic growth, we have procurement localization, a preference margin given to domestic producer, or the limit of procurement access, in the sense that the limit of competition to foreign bidders and only limited to domestic supplier. คืออาจารย์ก็ชี้ให้เห็นว่าอย่างในการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจของประเทศไม่ดีเนี่ยรัฐบาลก็พยายามที่จะแบบจ้างแต่คนของตัวเองหรือคนในประเทศตัวเองก็ไม่อยากจะจ้างแบบพวกผู้รับเหมาหรือผู้รับจ้างที่เป็นชาวต่างชาติเราก็ต้องช่วยคนของประเทศเราก่อนซึ่ง practice พวกนี้มันอาจจะขัดกันในเรื่องของการค้าเสรีนะคะแล้วก็กฎหมายจัดซื้อจัดจ้างของแต่ละประเทศเนี่ยก็อาจจะออกมาในลักษณะที่ช่วยคนในประเทศซึ่งลักษณะนี้มันก็เหมือนกับขัดในเรื่องของระบบของการค้าเสรีนะคะ So, but public procurement, in terms of the government spending money in the market, is an extremely important policy from an industrial point of view, because it creates economic incentives as an economic benefit to domestic producers that can directly produce employment in some specific industry or specific sector. It can support small
small business or small medium enterprise, it can develop a national industrial champion, or can be, for example, to support some area of the country that are particularly weak from an economic point of view. And that is, for example, is the case where I'm from Italy. The south of Italy, it's usually south of Italian firms are usually very much benefit when it comes to competing in order to have public contract. ค่ะคืออาจารย์ก็ ในว่าการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนธุรกิจหรือขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันเป็นการสร้างงานให้กับสังคมด้วยและในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้รัฐเนี่ยสามารถที่จะสนองนโยบายที่วางแผนไว้ได้สำเร็จนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ก็ยกตัวอย่างว่าในประเทศของอาจารย์เนี่ยทางด้านตอนใต้ของอิตาเลียนเนี่ยก็ถือว่าแบบเหมือนกับว่าถ้ามีการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมักจะได้รับการจัดจ้างคือและแถมในขณะเดียวกันเนี่ยการมีสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็อาจจะส่งเสริมในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของรัฐได้ไม่เช่นในเรื่องของการโปรโมท SME ที่ประเทศเราก็ทำอยู่เป็นต้นนะคะ But it's not public procurement. So the regulation on how the government is allocating to the different suppliers to build a road or just to give paper from the photocopy machine, and the competition and how they have to select the winner is not only important from an industrial point of view, because it can be important from an environmental perspective. So you want that your government, when he buys goods and services in the market, he does in a sustainable way. Don't buy products that will create a damage on the environment, for example. And green procurement is an important, for example, strategy of the European Union right now. คืออาจารย์ก็ชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งเวลาเราคิดถึงสัญญาจัดซื้อจัดจ้างหรือสมมติเราอยู่ที่นี่สำนักงานศาลเนี่ย process จะยาวมากเลยจะต้องไม่ใช้วิธีการจัดจ้างชั่วคราวจะต้องใช้วิธีการที่โปร่งใสนะคะเวลาพูดถึงสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแน่นอนก็คือเราเน้นในเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็การใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะว่าใครเสนอราคามาถูกสุดเราก็มักจะเลือกคนนั้นแต่อาจารย์พูดถึงว่ามันมีในเรื่องของความสำคัญในเรื่องอื่นๆลองมาด้วยเช่นบริษัทที่จะมาผลิตของให้เราจะต้องเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญในเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับสังคมด้วยเช่นในเรื่องของมลภาวะคือบริษัทนี้จะต้องไม่ใช่ทำงานที่เราอย่างเดียวเอาผลประโยชน์แต่ไม่ได้คำนึงถึงสภาวะแวดล้อมหรือว่าประโยชน์อื่นๆทางด้านสังคมด้วยนะคะ So when the government is trying to allocate public money to the different suppliers, not only is interest to have the better quality or the cheapest price in order to save money, but it can be concerned about other considerations. The protection of the environment, not having polluting goods is one of them, but also they can take into consideration a social dimension of public procurement. For example, you don't want to buy or procure for your own Ministry of Defense uniform or for your school uniform that are produced with non-good labor standard, or you don't want child labor involved, or you want that the minimum labor standard of the ILO organization are respected, and you can use the allocation of money also to promote different sorts of business, to promote some ethical business, to promote gender equality or women-run business or minority groups, for example. อาจารย์ก็พูดถึงว่าขอสรุปเป็นใจความสั้นๆนะเวลาเราพูดถึงสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแน่นอนเราจะนึกถึงความโปร่งใสได้ราคาถูกแล้วก็ได้คนที่มาทำให้ที่มีคุณภาพอันนั้นก็คือเป็นเหมือนกับสิ่งที่เรามองในเบื้องต้นๆที่เราเห็นในการที่เราจะทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างอย่างใดอย่างหนึ่งของทางร้านนะคะแต่อาจารย์ชี้เห็นว่าประเด็นอื่นๆที่สำคัญไม่แพ้กันก็เช่นในเรื่องของการที่เราจะต้องเลือกผู้ประกอบการที่คำนึงถึงประโยชน์ทางสังคมเช่นคำนึงถึงสภาวะแวดล้อมสิ่งแวดล้อมหรือว่าอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นการเราซื้อเสื้อยูนิฟอร์มเนี่ยเราคงไม่อยากจะจ้างบริษัทที่เอาแบบพวกแรงงานเด็กมาเย็บเสื้อหรือว่าใช้แรงงานที่ไม่ได้ดูแลคนงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาผลิตของให้แก่เราซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐดังนั้นเนี่ยในการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างไม่ใช่แค่คำนึงถึงในเรื่องเศรษฐศาสตร์หรืออีโคโนมิกหรือว่าคุณค่าของเงินเท่านั้นเราก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ทางด้านสังคมที่มันอาจจะกระทบในการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างนั้นด้วยค่ะ
For this reason, I believe that it's very important to try to find a way to square the different rules of domestic competition, or how to identify the best supplier, with the international regulation of public procurement in order to have the best competition between foreign and domestic producers and assure the best product, but also the social and the labor dimension that these economic factor or these economic activity that are carried out by the government are at the same time done in a way to respect social rights, international regulation, and also the principle of economic competition. คืออาจารย์บอกว่าในเรื่องของการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างในเวลามองปุ๊บเนี่ยมันก็อาจเป็นสัญญาเอกชนเนาะจ้างทำของอะไรเงี้ยหรือว่าก่อสร้างหรือว่าซื้อขายทั่วไปซึ่งถ้ามองแล้วมันเป็นเรื่องของเอกชนกับเอกชนแต่เมื่อมันมาถึงในลักษณะของสัญญาจัดซื้อจัดจ้างซึ่งฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายรัฐเนี่ยเราจะมองในเรื่องของผลประโยชน์กำไรอย่างขาดทุนอย่างเดียวไม่พอเราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของสังคมด้วยนะคะก็คือเราก็จะแล้วมันจะมีมาตรการหรือว่าในเรื่องของกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศอย่างไรในการที่จะช่วยให้รัฐเนี่ยสามารถเลือกผู้รับเหมาหรือว่าผู้ที่มาเป็นผู้สัญญากับรัฐให้เป็นบุคคลที่ดีบุคคลที่ไม่ได้ในเรื่องของค้ากำไรอย่างเดียวแต่มีความแบบมีจริยธรรมจรรยาบรรณที่เหมาะสมแล้วก็ให้ความสำคัญกับทางด้านสังคมด้วยค่ะ And this is something that is extremely important in Europe right now because Europe changed its own. Because we have in Europe Europe-wise regulation of public procurement. It's not divided by country to country. And it will be interesting how the regulation of UK will become when we will get out of the European Union after Brexit. But it's becoming more and more important at the international level. Europe changed in 2014 its procurement directive, and they are so much inclined to have an environmental and a social dimension. And these are becoming very important into preferential trade agreements. So agreements that are trade related, they have a procurement chapter and they have a lot of this social and economic consideration. อาจารย์บอกว่าตอนนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ยุโรปมากเลยคือในยุโรปเองเนี่ยก็มีสัญญาของประเทศที่เป็นกลุ่มสมาชิกที่เหมือนเซ็นกันในเรื่องของมาตรการหรือแนวในการทำ public procurement หรือว่าสัญญาจัดซื้อจัดจ้างว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพและความโปร่งใสอย่างเดียวจะต้องเน้นในเรื่องของสังคมด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะแต่อย่างเช่นสมมติของเราเนี่ยเราก็จะเลือกที่ราคาถูกสุดเนาะเราก็อาจจะไม่ได้ไปล้วงดูว่าเขาใช้แบบคนงานเด็กมาเย็บหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านก็เน้นว่าไอ้แบบที่มองแต่ในเรื่องของอย่างนั้นอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่ถูกต้องเราก็ต้องพิจารณาในเรื่องของผลประโยชน์ของสังคมในการคัดเลือกบุคคลที่จะมาทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกับทางรัฐด้วยค่ะ So where international regulation are coming from? Because government procurement, it's account on average of 15 or even more in developing countries of the GDP. We have at the WTO level an agreement on government procurement. I hope that they are familiar with the World Trade Organization. So there is inside the World Trade Organization an agreement that covers the regulation of public procurement, and it's usually the economic activity or the economic relevance. It's account for 1.7 trillion US dollar annually. So it's an extremely relevant international agreement at the point. อาจารย์เขาพยายามเอาตัวเลขมาชี้ให้เราเห็นนะว่าไอ้สัญญาจัดซื้อจัดจ้างนี่มันมีมันคล้ายๆว่ามีมูลค่าค่อนข้างสูงดังนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญไม่ใช่ว่าทำกันไปนะคะก็คือบอกว่าอย่างเช่นในได้มี 15% ถึงในเรื่องของแต่ละประเทศเลยนะในรายได้เฉลี่ยของแต่ละประเทศนั้นก็มีการสเปนเงินถึง 15% ที่เป็นเรื่องของ transaction เกี่ยวกับการสัญญาจัดซื้อจัดจ้างและองค์กรการค้าโลกเนี่ยก็มีสัญญาต่างๆที่ทำการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยซึ่งมีมูลค่าสูงมากคือ1.7 trillion นะUS ดอลลาร์ในปีที่แต่ละปีที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามูลค่าตรงนี้มันค่อนข้างสูงแล้วก็มีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจโดยจำนวนเงินของสัญญาประเภทนี้ค่ะจึงก็มีความสำคัญนะคะ So this agreement it started to be negotiated in the 70s,
and was part of the big negotiation of the Marrakesh Agreement in 1994, that were the moment where the World Trade Organization was established. So we have an agreement that was produced there. And I'm sure you are familiar with what is happening now in the World Trade, and the World Trade Organization that is having difficulties to have a new agreement. And what is interesting is that the revised government procurement agreement was the only agreement in the WTO that has been completely revised in 2014. This is just to show that this is a very, very topical argument. kind of like a model law or model agreement. The UNCITRAL law, you mean? It's Like the GPA. The GPA is very similar. I will get there. โอเคก็อาจารย์ก็คุณแนะพูดถึงเลยไอ้ตัว GPA ก็คือเป็นคล้ายๆกับสัญญาต้นแบบนะคะว่าที่มีการเซ็นกันหรือมีความตกลงกันระหว่างประเทศต่างๆว่าหากในการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างพวกนี้เราก็จะมีตัวสัญญาซึ่งเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่ามันควรจะมีข้อความหรือมีข้อกำหนดอย่างไรในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็บอกว่ามีการพูดคุยกันถึงเรื่องข้อความหรือในตัวข้อกำหนดที่จะอยู่ในนี้ตั้งแต่ปี 1970 นะคะแล้วก็มีการที่จะเหมือนกับดูตรวจสอบแล้วก็เพิ่มเติมแก้ไขข้อความอีกครั้งในปี 2017 ก็จึงทำให้เห็นว่าในเรื่องเนี่ยพวกนี้มันมีความสำคัญแล้วมีการเจรจาหรือว่าพูดคุยกันในเรื่องของข้อสัญญาหรือว่าตัวอย่างของสัญญาในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ So, what is the purpose of this agreement, and why it becomes relevant in my discussion or in my interest of combining social and environmental dimension? Because this agreement is an agreement of inside the WTO that is binding for the member of the WTO, but not for all the members. So it's what is called in the language of the World Trade Organization is a plurilateral one. So only the member of the WTO, their interests, and they sign, they are bound by that. And the basic principle of this agreement are mainly non-discrimination, transparency, and fairness in the competition between domestic and foreign buyers. ไอ้สัญญาจัดซื้อจัดจ้างตัวอย่างที่อาจารย์พูดถึง GPA เนี่ยจัดทำขึ้นโดยองค์กรการค้าโลกนะคะแล้วก็เป็นลักษณะสัญญาที่แบบเหมือนประเทศที่เป็นสมาชิกองค์กรการค้าโลกเนี่ยเลือกที่จะใช้เป็นแบบอย่างหรือจะผูกพันตามตัวอย่างที่เขาทำไว้ให้หรือไม่ก็ได้ไม่ได้จำเป็นว่าบังคับทุกคนต้องปฏิบัติตามเหมือนกับเรื่องข้อกำหนดหรือว่าแนวทางปฏิบัติอื่นๆขององค์กรการค้าโลกนะคะ So it's outside the concept of single undertaking. That is one of the main principles of the WTO, according to which each member has to be bound by all the agreement of the WTO. And that is probably the reason why it has been possible to find an agreement, because the membership is very limited. But the interesting thing is that the membership of this agreement increased constantly over the time. อาจารย์ชี้เอาตัวอย่างตัวเลขมานะคะว่าแม้ว่ามันไม่มีสภาพบังคับนะคือสมาชิกในองค์กรการค้าโลกไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวอย่างของ GPA ที่อาจารย์พูดถึงในเรื่องของแบบของสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยแต่มันมีจำนวนประเทศสมาชิกเนี่ยที่เป็นสมาชิกหรือว่าในการที่จะเลือกปฏิบัติตามแบบของ GPA เนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะ And Thailand is not a member of the GPA, but I found out recently that was an observer. He recently joined in 2015 the WTO Committee on Government Procurement. So probably, hopefully, this idea of become a member of this agreement will happen in the future. We just have a new law related to this. I saw that you started in 2015. คืออาจารย์บอกว่าประเทศไทยเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกของการใช้แบบอย่างของสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะคะแต่ว่าก็เราเพิ่งเข้าร่วมเป็นสมาชิกในองค์กรที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรการค้าโลกเนี่ยเมื่อปีที่แล้วแล้วก็คิดว่าในอนาคตเราอาจจะเป็นสมาชิกหรือว่าปฏิบัติตามตัวอย่างของกฎหมายหรือว่าสัญญาต้นแบบขององค์กรการค้าโลกแล้วก็บอกว่าเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเพิ่งมีกฎหมายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างฉบับใหม่ประกาศใช้เมื่อปีที่แล้วนะคะ But why disagreement is so problematic for many countries? Because the main principle of this agreement is national treatment.
A national treatment in the jargon of the WTO means that you cannot discriminate foreign producer or accord to foreign producer a treatment that is less favorable than your own domestic one. What does it mean? That you cannot give a price preference or a localization or section your market only giving access to the domestic supplier. So you cannot produce all the incentive that from an industrial point of view we saw before at the beginning of this presentation. คืออาจารย์บอกว่าทำไมตัวอย่างสัญญา GPA เนี่ยถึงยังมีหลายประเทศที่ยังไม่เป็นสมาชิกมีประเด็นหนึ่งก็คือว่าในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะเนี่ยจะต้องระบุว่าให้ผู้ที่มาขอเข้าร่วมประมูลหรือว่าเสนอราคาเนี่ยเป็นใครก็ได้อย่างเสรีห้ามจำกัดว่าจะต้องเป็นคนในประเทศของตนเองเท่านั้นดังนั้นต่อไปนี้การทำความสะอาดเราอาจจะจ้างบริษัทลาวหรือพม่าก็ได้นะคะถ้าเรามีเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกอันนี้ก็คือว่าเราห้ามเส้นปกติสัญญาจัดซื้อจัดจ้างของศาลเราก็จะเขียนเลยว่าต้องเป็นบริษัทที่เป็นคนไทยนะคะหรือเป็นบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมหรือว่าเราเป็นสมาชิกเราก็คือสัญญาจัดซื้อจัดจ้างของเราก็จะต้องเปิดเสรีให้ทุกๆประเทศนะคะ So if we move from the political and economic implication that we saw now before, now I hope that I can try to explain how, from a legal point of view, this is becoming interesting because it's becoming a legal interpretation on how to balance transparency, anti-corruption or good governance or fair competition with the natural tendency to protect the labor rights, but also be sure that each government is its own margin of flexibility to pursue legitimate policy objective. อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วหรือการขับเคลื่อนหรือแนวทางของตัวอย่างของ GPA ของการองค์กรการค้าโลกเนี่ยมันเป็นในทิศทางเดียวกันกับการค้าเสรีซึ่งต้องแบบเหมือนกับเลิกการหัวหรือว่าเปิดเสรีให้ตลาดแข่งขันกันอย่างเต็มที่ถึงจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเป็นการแข่งขันสูงสุดก็จะได้ผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลที่ดีที่สุดมันก็เป็นในลักษณะเช่นเดียวกันมันก็คือทำให้เกิดว่าแต่ละประเทศนี่จะต้องแก้กฎระเบียบภายในของตัวเองให้สอดคล้องในส่วนนี้แล้วมันก็อาจจะกระทบกระเทือนถึงการที่แต่ละประเทศในหน้าที่ของรัฐบาลของตัวที่ต้องโปรเทคคนในชาติของตัวเองเนี่ยการที่จะยอมเสรีอย่างนั้นอย่างเต็มที่มันก็อาจจะมีผลกระทบที่ไม่ดีต่อประชาชนหรือตลาดของตัวเองนะคะ So that is the core of my research. Is it ever possible to reconcile an international trade instrument like the one inside the WTO that has the main objective to liberalize trade and liberalize trade in the sector of government procurement with the social dimension and the necessity to protect labor rights in order to avoid the race to the bottom competition to get lower environmental standard, lower social standard, and do not claim and enter into a violation of this agreement, but actually use this agreement to improve the efficiency in your own procurement market. คืออาจารย์ก็เหมือนกับโพสต์คำถามคือตั้งคำถามขึ้นมาให้เราช่วยกันคิดนะคะว่าในเรื่องของการค้าเสรีคือเปิดตลาดอย่างเต็มที่เนี่ยเราจะทำไปได้ไหมในขณะเดียวกันที่เราเปิดตลาดเต็มที่ตามหลักการของกฎหมายการค้าระหว่างประเทศแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังให้ความสำคัญของสังคมแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะปกป้องในเรื่องของกฎหมายแรงงานแล้วก็คนงานหรือคนในประเทศของเราได้ทำได้หรือไม่คือทำทั้งสองอย่างให้ขนาดไปพร้อมกันเป็นไปได้หรือไม่นะคะ So what I tried to do in my research was trying to show that this agreement is very much, it's an agreement that gives a lot of flexibility. So many countries decide to not ratify, but actually ratifying this agreement will still allow to many opportunity to find a balance between the non-discriminations of the national treatment principle with some of the legitimate policy objective without entering into protectionism and completely close your market, because there are exceptions, because there are different derogations, because there are extra flexibility for developing country, and because it's a procedural agreement. If you look closely at the regulation of each step of the process, this agreement actually gives a lot of flexibility. สิ่งที่อาจารย์
พูดนะคืออาจารย์แสดงจุดยืนของตัวเองนะว่าจากการศึกษาของอาจารย์เนี่ยตัวอย่างของหรือแบบของสัญญาจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะขององค์กรการค้าโลกเนี่ยถึงแม้ว่าดูเหมือนว่ามันจะเปิดการค้าเสรีแล้วบางทีมันอาจจะเกิดผลเสียกับประเทศที่ปล่อยให้ตลาดหรือว่าคนข้างนอกเข้ามาเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเหมือนกับข้อความที่ค่อนข้างผ่อนปรนและสามารถที่จะทำทั้งสองอย่างควบคู่ไปได้ก็คือให้ความสำคัญในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะคะก็คือเปิดการค้าเสรีและในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะมีมาตรการที่จะป้องกันหรือช่วยเหลือคนในประเทศของตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน So what I try to do in my book is I try to compare the GPA, so the Government Procurement Agreement, with other international instruments that regulate procurement. And what are those? The World Bank guidelines on government procurement regulation that are basically the one that they are extremely influential in many developing countries because donor activity are linked to these guidelines, and with the UNCITRAL model law. That is a model law that it's a soft law instrument that should guide the domestic reform of procurement regulation. คืออาจารย์ก็บอกว่านี่คือหนังสือที่อาจารย์เขียนนะคะโดยเน้นหัวข้อทั้งหมดที่อาจารย์พูดไปนะคะว่าอาจารย์พยายามศึกษาเกี่ยวกับไกด์ไลน์หรือว่าแนวปฏิบัติหรือว่าคำแนะนำในการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะที่เหมาะสมนะคะซึ่งเป็นแนวปฏิบัติขององค์กรการค้าระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นของ UNCITRAL ก็คือเป็นองค์กรเกี่ยวกับของ UN นะคะที่ดูแลเรื่องการค้าโลกหรือว่าเกี่ยวกับ World Bank ซึ่งมีการออกไกด์ไลน์หรือว่าแนวปฏิบัติว่าประเทศสมาชิกเนี่ยหากทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างควรจะมีข้อความและคำนึงถึงประเด็นไหนบ้างอาจารย์ก็เอาพวกไกด์ไลน์หรือว่าแนวปฏิบัติของพวกองค์กรระหว่างประเทศพวกนั้นเนี่ยมาศึกษาควบคู่ไปกับตัว GPA ที่ออกโดยองค์กรการค้าโลกที่อาจารย์พูดถึงนะคะ So I compare different trade instruments in my book. So the WTO, the EU regulation on public procurement, they are having the scope of opening the market with non-trade international instruments. The UNCITRAL and model law that have different set of objectives. That is not just liberalization, but is reforming the domestic market. And the UNCITRAL model law has been reformed in 2015, and the World Bank has been reformed in 2016. I assume you are in the process of reforming the procurement regulation as well. So I try to match from wording and legal analysis of all the reform of this international instrument in order to see if there is a fragmentation, if there is a conflict, or if there is a natural convergence of all these different instruments. อาจารย์ก็พูดถึงว่าอาจารย์ได้ศึกษาแบบแนวปฏิบัติหรือว่าซอฟต์ลอหรือเหมือนกับกฎหมายที่ตั้งเป็นแบบเหมือนตัวอย่างให้ประเทศสมาชิกเอาไปปรับกฎหมายภายในของตัวเองเนี่ยขององค์กรระหว่างประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็น WTO UNCITRAL หรือว่ากฎหมายของ EU เนี่ยอาจารย์พบว่าทุกอันเนี่ยเน้นไปที่เรื่องอย่างเดียวกันคือพยายามให้รัฐบาลแต่ละรัฐในการจัดทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเน้นในเรื่องของการค้าเสรีนะคะเปิดกว้างแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับทุกคนที่อยากจะเข้ามาเป็นคู่ค้าหรือเข้ามาเป็นคู่สัญญาแต่ในขณะเดียวกันพวกแนวนโยบายไกด์ไลน์หรือว่าแนวปฏิบัติขององค์กรระหว่างประเทศพวกนี้ก็มีส่วนที่แตกต่างกันในบางมุมแม้จะเหมือนกันในเรื่องของการเปิดการค้าเสรีซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ได้ศึกษาวิเคราะห์แต่ละวอร์ดดิ้งของตัวอย่างหรือว่าแนวปฏิบัติของแต่ละองค์กรนะคะ And to conclude, so what are the main findings after these 3 years of research? What are the main things that I found out? That actually all these different instruments, even if they are ratified by different countries, so if I got correctly, your country started in 2015 a process of reforming procurement regulation on the basis of the UNCITRAL model law. And so all this stuff, and it's not part of the GPA, so all these different agreements have a different membership, but they are not resulting into conflicting norms. Actually, their reform is very much in line to each other. So they are trying to come up with a sort of convergence of the regulation in order to not create a fragmentation of the different membership. So this actually
all the different international regulations are trying to do the same thing, try to combine non-discrimination between foreign and domestic producer and the freedom to protect policy objective. คืออาจารย์เขาบอกว่ากฎหมายเราเหมือนกับปี 2015 3 ปีก่อนได้มีการแก้ไขนะคะรู้สึกจะประกาศใช้เมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อนนั้นเนี่ยเราลอกมาจากตัวอย่างกฎหมายของอันซิทรัลนะคะก็คือเป็นสัญญาจัดซื้อจากพรบจัดซื้อจัดจ้างอะไรชื่อเต็มจำไม่ได้นะคะแต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าเราลอกมาจากทางนั้นและอาจารย์บอกว่าจากการศึกษาทั้งหมดเนี่ยถึงแม้ว่าแนวปฏิบัติหรือว่าไกด์ไลน์ขององค์กรระหว่างประเทศหลายๆอันเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันเนาะแต่อาจารย์เขาบอกว่าสามารถมองเห็นได้ว่าทุกอันเนี่ยมีความคล้ายในทิศทางเดียวกันคือหนึ่งในเรื่องของการเปิดการค้าเสรีให้ผู้ที่เข้ามาประมูลหรือเข้ามาเสนอราคาเนี่ยเป็นใครก็ได้ต้องเปิดเสรีและในขณะเดียวกันเนี่ยก็อนุญาตให้แต่ละประเทศเนี่ยมีมาตรการที่จะคุ้มครองคนในประเทศของตัวเองได้ในขณะเดียวกันก็คือมี2ทิศทางที่ไปในลักษณะเดียวกันของทั้งหมดในเรื่องของไกด์ไลน์ขององค์กรต่างๆนะคะ I don't want to, it's your break, so I don't want to bother you with very much detail and procedural detail, but I just want as a final message, underline that there are concrete possibilities. If you break down not just big principle, but if you break down the specific regulation of each different stage of the procurement process, you can see that in some of the specific stage, for example, the award stage and the post-award contract, there are concrete possibility to have social right or labor right inclusion and margin of preference for domestic producer if they are done in a transparency way. So it's actually not completely impossible to reconcile trade liberalization and labor and social protection. อาจารย์ก็เน้นย้ำว่าโอเคเรามีเวลาไม่มากนี่เป็นช่วงเบรกของเราแต่ว่าอาจารย์เชื่อว่าในเรื่องของรูปแบบสัญญาจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะเนี่ยนอกจากจะในเรื่องขององค์กรระหว่างประเทศที่ไกด์ไลน์หรือพยายามที่จะโปรโมทให้แต่ละประเทศสมาชิกเนี่ยทำกฎหมายภายในของตัวเองให้สอดคล้องเนี่ยเน้นในเรื่องของการให้ความยุติธรรมหรือว่าเปิดการค้าเสรีให้แก่ทุกคนที่อยากจะเข้ามาทำสัญญากับรัฐบาลนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะสร้างมาตรการเล็กๆในการคุ้มครองคนในประเทศของเราได้หรือตลาดของเราได้ตัวอย่างเช่นเราอาจจะกำหนดคุณสมบัติบางประการของผู้ที่เข้ามาประมูลหรือการกำหนดคุณสมบัติของความสามารถของบริษัทว่าบริษัทนี้จะต้องเน้นให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็จะต้องปฏิบัติประกอบการมาอย่างที่ถูกต้องหรือเหมาะสมถึงจะได้รับการคัดเลือกเป็นคู่สัญญาในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างนะคะ And it's actually very much interesting to see how much the reform of one instrument, or one international agreement, has made much impact on the reform of the other one. Because the reform of the EU procurement regulation has a strong impact on the renegotiation inside the World Trade Organization. And then it started a strong dialogue with the UNCITRAL and how to match and compare the two of them. And that is reflected in the later on process of the World Bank. So it's very interesting also to see how the different organizations talk with each other and they result into a change of the law. อาจารย์ก็พูดถึงว่าตอนนี้องค์กรระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยก็มีการขยับแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็รู้สึกว่าจะมีผลเชื่อมโยงคือในเรื่องของ EU เนี่ยก็กฎหมาย EU ก็มีการพูดคุยในเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างมีการแก้ไขแล้วก็มีผลทำให้ WTO แล้ว UNCITRAL เนี่ยมีการพูดคุยแล้วก็เหมือนกับเขียนหรือข้อกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งมีลักษณะไปในทิศทางเดียวกันก็เลยอาจารย์ก็จะชี้ว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงขององค์กรระหว่างประเทศทั่วโลกซึ่งแต่ละองค์กรก็มีสมาชิกแต่ละประเทศที่แตกต่างกัน And I believe we run out of time, but I'm very happy to take any question if you have some. อาจารย์ก็ถามว่ามีใครจะถามคำถามอะไรไหมคะก็คือคิดว่าเวลาก็ใกล้หมดแล้วเนาะ I mean, we covered it. It's 40 minutes. Yeah, 40 minutes. Sorry? มีคำถามไหมคะสักภาษาไทยก็ได้ค่ะเดี๋ยวช่วยแปลให้
Yes, I bored them. I'm sorry. But I read that, of course, before coming and talking to you, I did my homework, so I study, and I saw that, for example, in the latest. I'm sorry, I don't read Thai and I don't speak Thai, but the World Trade Organization every few years has a completely policy reform of each country member. So I took up the Thailand policy reform or trade policy review inside the World Trade Organization. And there's a big sector of public procurement. And it was very much interesting to see that Thailand, in the negotiation of his preferential trade agreement with Australia, New Zealand, and Japan, is considering it included government procurement provision to have free movement or free competition between all of them. คืออาจารย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเมืองไทยมาพอสมควรก่อนที่จะมานะคะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เห็นว่าไอ้ประเทศไทยเราเนี่ยในองค์กรการค้าโลกเนี่ยมีการพูดคุยกันในเรื่องเหมือนกับโฟกัสมาที่ประเทศเราแล้วก็พูดว่ามีในเรื่องของหลักเกณฑ์หรือหลักการในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณะของประเทศเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่มีการพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าในส่วนของประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการพูดคุยในเรื่องของประเด็นเฉพาะในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างว่าอยากจะให้มีการเหมือนกับการค้าเสรีหรือมีการซื้อขายอย่างอิสระหรือแบบปราศจากแบบภาษีอะไรเงี้ยกับประเทศของเราอะค่ะ Maybe they are like a major Yeah, probably. producer Yes. to Thai market. And they have, because when you negotiate on government procurement, it's always bilateral and reciprocal. Yeah. So you open your government procurement market to Japanese or New Zealand provider, and Thai supplier can bid for contract in that. So that is interesting. And I saw that it's extremely important, the UNCITRAL model law as a guide here. In Thailand. Yeah. ก็อาจารย์บอกว่าก็เลยคุยกับอาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นคู่ค้าที่สำคัญของญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เนาะเราก็เลยได้สิทธิพิเศษและอาจารย์บอกว่าในเรื่องของสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยระหว่างรัฐกับเอกชนเนี่ยคือมันก็มีการกำหนดและสามารถตกลงกันได้เหมือนกับการการเป็นร่วมมือกันระหว่างประเทศให้สิทธิพิเศษกับบางประเทศก็คือของเราก็อาจจะมีความใกล้ชิดกับญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะคะ So my main message is that international agreements can be scary because they can be perceived as a lot of commitment, a lot of regulation imposed by a very far international organization somewhere in Geneva, in Switzerland, but they actually are shaped in a way to maybe produce efficiency, maybe to cut corruption, or maybe to produce transparency. And actually different international organizations are talking with each other and coming to some minimum standard of transparency and good governance, at least in international levels. That could be like a good positive message in a period of protectionistic attitude and financial crisis. อาจารย์ก็สรุปประโยชน์สุดท้ายนะคะพวกเราฟังว่าเราจะเห็นว่าองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยมีการขับเคลื่อนหรือมีการเคลื่อนไหวในเรื่องประเด็นนี้กันมากแล้วก็ดูเป็นในทิศทางเดียวกันและอาจารย์ก็เชื่อว่ามันมีอิทธิพลต่อประเทศเราหรือกฎหมายในประเทศของเราในอนาคตเช่นไอ้กฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างที่เราลอกมาจากUNCITRALเป็นต้นนะคะก็เห็นว่าในขณะเดียวกันมันก็มีการควบคู่กันในเรื่องของการค้าเสรีและในขณะเดียวกันก็เราก็ควรตระหนักแล้วก็ใช้สิทธิในการที่จะคุ้มครองตลาดแล้วก็ประชากรของเราด้วยค่ะในนามของสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะต้องขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านค่ะดร.มาเรียแอนนาโควาเยียและดร.สุธาทิพย์ยุทธโยธินที่ได้สละเวลามาให้ความรู้ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณให้วิทยากรทั้งสองท่านด้วยค่ะ